ในวิดีโอนี้จะมาอัปเดตการแข่งขันของ SM กันนะครับ ตอนนี้ SM ได้เปิดการแข่งขันชิงส่วนแบ่งรางวัลมูลค่า 150,000 USD ซึ่งสามารถเทรดได้ทั้งบัญชีจริงหรือว่าแข่งขันบัญชีทดลองก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมาก จะเริ่มแข่งกันวันที่ 30 ถึงวันที่ 4 กรกฎาคม แล้วก็ตัวของเงินรางวัลก็จะแบ่งตามสัดส่วนของเงินทุนที่เรามีนะครับดูรายละเอียดได้จากหน้าเว็บไซต์ของ SM เลยซึ่งผมก็อ่านคร่าวๆละก็จะประเมินผลงานจาก Equity ปัจจุบันและ Equity เริ่มต้นอันนี้ก็คือสูตรที่จะใช้ประเมินตัวของผลงานนะครับแล้วก็ตัวของการแข่งถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีจริงเนี่ยจะแบ่งเป็น3ระดับด้วยกันนั่นก็คือเกณฑ์ Equity ระดับที่1ต้องใช้เงิน 1,000 เหรียญนะครับเกณฑ์ที่2ใช้เงิน500เหรียญและเกณฑ์ที่3ใช้เงิน100เหรียญซึ่งแต่ละบัญชีเนี่ยแต่ละเกณฑ์ก็จะมีเงินรางวัลไม่เท่ากันยิ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้ระดับที่1คุณก็จะได้เงินรางวัลสูงขึ้นถ้าเกิดว่าคุณทำผลงานได้ดีและมีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะไม่สามารถถอนเงินออกจากตัวของบัญชีจนกว่ารอบการแข่งขันนั้นจะสิ้นสุดและบัญชีที่ใช้เข้าร่วมสามารถที่จะเข้าร่วมได้มากกว่า1บัญชีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าร่วมรอบใดรอบหนึ่งไปแล้วเนี่ยตัวบัญชีนั้นก็จะไม่สามารถที่จะนำไปใช้เข้าร่วมในรอบต่อไปได้ส่วนการแข่งขันทดลองก็เช่นเดียวกันก็จะเปิดตัวของการแข่งขันทดลองเนี่ยใช้ตัวของโปรแกรม MetaTrader 5 เท่านั้น MetaTrader 4 จะใช้ไม่ได้แล้วก็เขาจะทำการฝากเงินเดโมให้ 1,000 เหรียญจะไม่สามารถรีเซ็ตตัวของยอดเงินหรือว่าตัวของบัญชีได้นะครับถ้าเกิดว่าใครเข้าร่วมก็สามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตัวของเว็บไซต์ของ SM ในรายละเอียดวิดีโอนี้ได้เลยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆกิจกรรมหนึ่งของ SM ที่เปิดขึ้นมาให้เราได้ร่วมแข่งกันถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองมีฝีมือมากพอก็ใช้บัญชีจริงแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าอยากที่จะลองแข่งขันดูก่อนก็สามารถที่จะเปิดบัญชีทดลองได้นะครับคลิกดูในลิงก์ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ